พี่น้องเข้ามาไปและมาแสดงว่าใจจนจันผู้ลูกจนถือพระสงฆ์ที่คนโลกสิ้นเต้าว่าเมาขอพี่กายตัวตนผู้สุนกันนั้นผู้สุขกันนั้นศิลปินได้ยินทั่วไปตั้งขึ้นมาวัดใจจนฉันยากจนและปีของเราทุกคนและปีของเราทุกคนมาจากคนจนจะไร้ใจประชาพี่น้องเดี๋ยวนี้จนจังกลบสิ้นมันมาวังขอให้รู้ทั่วกันขอให้รู้ทั่วกันอย่าไปลงคำหวานโดยเฉพาะเราชายเปลี่ยนแปลงก็ยังอยู่ข้างพ่อแม่ไม่เชื่อนแช่เลื่อนมาในน้ำที่จะมาตัดฟ้าที่ในน้ำที่จะมาตัดฟ้าตั้งแต่ต้องลงแต่ที่เราสิ้นจึงอยากปล่อยฟังต่อไปเราดองตั้งใหม่สิ้นใจรู้หมดเรื่องปล่อยได้ทั่วมุมปล่อยได้ทั่วมุมถึงจะต้องลืมรักจากที่เหนียวสาประการต่อไปเราดองกันใหม่สิ้นไม่รู้เรื่องปล่อยได้ทั่วเมืองปล่อยได้ทั่วเมืองจะต้องลืมรักเราที่เลวซาขอบคุณค่ะพอคนสวยๆรำเสร็จดิฉันก็เลยต้องออกมาแทนหายเทิดศิลปินแห่งภูพานค่ะเสียงใสสวยหลายๆคนฟังผ่านสถานีวิทยุก็ใฝ่ฝันหน้าตาจะเป็นยังไงหนอผู้นะคะสายเทิดเป็นหมอลำหญิงซึ่งมีชื่อเสียงมากเรียกว่าเป็นดาวเด่นแห่งภูพานไปแสดงที่ไหนนะโอ้โหคนดูเป็นพันๆจะบอกให้ว่ามีขายอ้อยขายขนมอะไรด้วยนะใช่ไหมคะสหายจริงๆนี่ไม่ได้โม้เครื่องบินมาโปรยใบปลิวบอกวันนี้ไปดูนะดูเดี๋ยวโดนถล่มแน่คนยังมาดูยังไงคะบรรยากาศตอนนั้น บรรยากาศตอนนั้นวะค่ะเวลาไปแสดงนะคะ
เขาสิบ่หวั่นไหวค่อนแค้นเลยถึงสิมีสถานการณ์แบบใดถึงแบบว่าจะมาปราบปรามเฮาแบบใดเฮาก็บ่หวั่นไหวค่อนแค้นเพราะว่ามันเป็นเสียงเพลงที่กล่อมกล่อมพวกนักรบนะใจนักรบค่ะจ้ะค่ะภูเขาทองขอถามเอื้อยเข้าป่าอายุเท่าไหร่ค่ะเข้าป่าอายุ16 ปีจ้ะอายุ16เป็นหยังถึงเข้าล่ะค่ะจ้ะในเมื่อรับรู้ได้ว่าอยากเห็นการกดขี่ขูดรีดที่ยังทั้งเป็นยังคือเขาคือคนรวยจังสินะคะเป็นยังคือเมาแล้วเอาเปรียบคนจนแท้เต็งจนมันก็น่าเข้าไปเบิ่งกันนะมันเป็นจังใดจังสินะจะได้เข้าไปเบิ่งว่าซั่นนะมีใครต้องการคำแปลไหมท่านวันนี้เราถือว่าเป็นความหลากหลายทางวัฒนธรรมถามคนข้างๆนะคะเอื่อยมีอย่างอีกบันนี่ตอนนี้ค่ะตอนนี้นะคะเอื้อยชีวิตเป็นอย่างไรบ้างชีวิตตามบ้านนอกนะคะมันก็ทำไรไถหน้าแบบจังสิมันก็ลำบากไปตามภาษาบ้านนอกแล้วจ้ะตราบใดที่ประชาชนยังลำบากยังสหายเฮานี่ล่ะสหายก็เป็นคนธรรมดาประชาชนยังยากลำบากชีวิตเราก็เป็นอย่างนี้แต่ละคนก็เรียนรู้ตามวิถีชีวิตของตนแล้วเราก็เติบโตค่อยๆเติบโตตามสภาวะการนั้นๆขอขอบคุณสหายเทิดมากค่ะและหลังจากนี้นะคะมีให้ดอกไม้ให้อีกไหมคะพอขึ้นเวทีครั้งเดียวครั้งนี้แหละเดี๋ยวจะกลับแล้วขอบพระคุณค่ะประชาชนทุกยากลำบากลำบนเรากล้าผจญต่อสู้ต่อไปเราต้มคนอ่อนคนปล่อยมันป่าอยู่ได้สบายรสชาติความหวานยิ้มทนยิ้มนานก็เปิดก็นายยิ้มสู้หมู่เฮาสหายไม่มีบันไหวหรือยอมจำนนเฮาบ่ยอมเป็นทาสผู้ใดประกาศของเฮาคือไทยนักปฏิวัติคนยากคนจนเปบันโลแบกพื้นเดินป่าเฮากล้าฝึกคนเพื่อส่งกายทำไร่ทางป่าพึ่งล้ำแข่งตนข้างอาจกลางพายุฝนโลกลื่นลมบนยังทางกลางพายุฝนนักรบประชาชนหัวใจเพียงแท้บ่แปรเปลี่ยนผันปืนอยู่ในมือติดตามพักไปชั่วนิดนิรันดร์สิยากสำใดเฮาร่วมแรงสู้รวมใจปาดปันแห่งยากเอาแห่งหักกันแห่งสร้างแห่งสรรค์ด้วยกันปากเขาอีสานใต้เฮาเรื่องใจคือทำมากมายดอกมนได้รอเลี้ยงมวลนักรบประชาชนได้โอ้ทิ้งตนปฏิวัติยังสุดใจเติบใหญ่ท่ามกลางสงครามแสนงามที่มันสีแดงแท้แสนแพงตามดวงใจถึงทางไกลสีเขียวสีคน
แม้ว่ามันเลี้ยวมันลดแต่อนาคตเราสดเราใสป่าเขาเราเป็นที่มั่นประกันแห่งใจอยู่ป่าอยู่เขาเราเป็นความหวังประชาชาติไทยยืนหยัดที่พักเอาไว้ที่มันแห่งใจของคนประชาบาเอาอีสานใต้เอาใจได้รอยเย็นหัวนักตกกระชากลงได้ต้นปฏิวัติยังสุดใจใหม่เริ่มใหญ่ท่ามกลางสงครามแสงงามที่มันสีแดงแดงแสงแดงรุ่งดังดวงใจ ทางไกลสีเขียวสีฝนแม้ว่ามันเลี้ยวมันลดแต่อนาคตเราสุดเราใสป่าเขาเราเป็นที่มั่นประกันแห่งชัยอยู่ป่าอยู่เขาเราเป็นความหวังประชาชาติไทยยืนหยัดที่พักเอาไว้ที่มันแห่งชัยของมวลประชาดวงดาวน้อยสักดาวส่องฟ้าฟ้าเด่นพราวไกลแสนไกลคงทองส่งเรืองรุ่งในหาไทยเหมือนธงชัยส่องน้ำจากพวงทุกคนพายุฟ้าคลื่นคงคุ้มครามเดือนล้านยามแผ่นดินมืดมนดาวศรัทธายังส่องแสงเบื้องบนปลุกหัวใจปลุกคนอยู่มิไหวขอยกย้ายทุกยากกวากน้ำลำเค็ญคนยังคงยืนเด่นโดยท้าทายแม้นพื้นฟ้าเมื่อดับเดือนลับละลายดาวยังรายศรัทธาย้ายฟ้าดิน
ดังเดือนลับละลายดาวยังไกลศรัทธาย้ายฟ้าดินดาวยังคลายอยู่จนฟ้าราลำดับถัดไปโทรถึงภูพานคุณวัดวรยางกูลพี่ราบเดี๋ยวค่ะใจเย็นๆ3 เพลงรวดจากลานโพถึงภูพานคุณวัดวรยางกูลพี่ราบแดงแห่งเดือนตุลาดาวแดงแห่งภูพานดิฉันไม่กล้าใกล้รัศมีนักเขียนขวัญใจเชิญพบกับมาเลยค่ะดินสอโดธรรมศาสตร์เดินสู้ศึกได้จารึกนี่อันเดือดดำ6 ตุลาเยือนเราล่วงล้ำมันแค้นทับเดือดระอุอบอุ้มไปเรามีที่มือเปล่ามันล้อมเราระเบิดบางกระสุนบ้ามาขาดไปเพียงเนื้อแรงลมลบสิ้นใจสนามหญ้าลุ่มกลิ่นไอตาเลือดคนมันตามจับตามฆ่าลาถึงบ้านอ้างหลักฐานจับเข้าคุกแห่งหนเราอดทนถึงที่สุดก็สุดทนจึงเปลี่ยนผลข้ามสู่ขึ้นภูพาน
อย่างเกรียงไกรมีวันนี้ราธรรมศาสตร์ก็เพียงช่วงรอคอยสู่วันใหม่วันต่อทั้งประชาชนประกาศชัยจะกลับไปกลีดเลือดผ่านล้านล้าน
เชิญค่ะเชิญค่ะผู้คุณสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้ทางสหพันธรัฐไทยสาขาสแกนดิเนเวียก็ได้รับเกียรติจากคุณแก๊ปนะครับซึ่งเป็นชาวยุโรปสแกนดิเนเวียนะฮะจะมาให้ปฏิบัติความเห็นนะครับเกี่ยวกับประเทศไทยนะตอนนี้ก็เราจะคุยกันในประเด็นอะไรดีครับที่คุณแอนนาเทลคุณแจ็คจะคุยประเด็นอะไรMorning everybody around the world, friends of Thailand. Today we are very proud to have Kun Lung Sanam Luang with us here today, broadcasting live to all of you. And Mr. Jack is one of our friends from Scandinavia who has watched over Thailand for many years, and he loves our country so much. And we are so delighted to have him today joining us together with Kun Lung Sanam Luang today. So Kun Jack, please, we are so happy having you here today. Kun Jack, you see, because this is the first time that you have given an honor to join us today to broadcast with us and to talk to our people around the world, especially to Thai people in Thailand as well. We haven't planned, actually what to have a topic today, but of course the main topic is what do you see? So we are going to talk, so that you can tell us that what has brought you to this point, that you have got an interest into our country. How did you come to the point to join us and to join Kun Lung Sanam Luang, who is an active activist who has been fighting for the democracy for Thailand for many years. So, Kun Jack, kindly. This is the moment I have to request Kun Annatel to interpret into the Thai language, so that can understand what understand. Okay. ช่วยแนะนำเป็นภาษาไทยนิดนึงครับค่ะใช่ค่ะจะลืมแล้วค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะทุกท่านที่ฟังไลฟ์อยู่หรือที่ไปฟังรีรันนะคะในวันนี้เราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งจากคุณลุงสนามหลวงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมิสเตอร์แจ็คนะคะมิสเตอร์แจ็คนี่เป็นแฟนของไทยแลนด์แฟนพันธุ์แท้ของไทยแลนด์คือแกเป็นยุโรเปียนคือแกเป็นคนยุโรปที่รักประเทศไทยนะคะแกเคยไปเที่ยวประเทศไทยได้พบปะผู้คนในประเทศไทยตั้งเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วค่ะแล้วตัวแกเองเนี่ยก็ได้พยายามมองประเทศไทยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหรอคนที่เรารู้จักในประเทศไทยเนี่ยทำไมเขาถึงมีชีวิตแบบนี้ทำไมประเทศไทยถึงได้มีการปฏิวัติทางทหารและมีรัฐบาลทหารคนอื่นมองเข้าไปในประเทศเนี่ยบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศซึ่งคนต่างชาติไปเที่ยวเยอะแยะเลยคนชอบใจมากนะคะแต่ว่าคุณแจ็คเนี่ยเป็นคนยุโรปซึ่งเขาเองเนี่ยเขาก็พอจะมีอายุแล้วนะคะแต่เขาก็ไปประเทศไทยมานานมากหลายปีมากแล้วเขาก็ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงในทางลบของประเทศไทยเขาก็ได้มาถามตัวเองว่าทำไมชาวไทยถึงประสบกับความจนทำไมประเทศไทยประชาธิปไตยเขาไปนั่งคิดเขาไปนั่งค้นเพราะเขาเป็นคนซึ่งคือดิฉันก็ไม่กล้าถามว่าแกอยู่การทำงาน
งานหรือการศึกษาแม่ความแกอยู่ทางด้านไหนแต่จากการที่คุยกับแกจากการที่แกติดต่อเข้ามาเพราะว่าและก็มันได้มาฟังคุณลุงสนามหลวงถึงแม้ว่าแกจะยังไม่เข้าใจในภาษาไทยดีถึงขนาดนั้นแกก็พยายามหาคนที่เขาเข้าใจภาษาไทยเพื่อจะให้มาแปลให้แกรู้ว่าท็อปิกที่คุณลุงสนามหลวงพยายามที่จะพูดนั้นคุณลุงสนามหลวงต้องการจะสู้เพื่ออะไรนะคะแล้วแกก็ได้พบคำตอบแกก็ได้ทราบว่าคำตอบที่พวกเราและคุณลุงสนามหลวงและบรรดาพวกนักสู้พวกเหล่านี้ออกมานั้นที่จะเปลี่ยนค่ะเราต้องการที่จะล้มเจ้าเราต้องการที่จะล้มระบอบนี้ออกไปจากประเทศไทยเราต้องการที่จะสร้างสถาบันรัฐไทยเราต้องการที่จะสร้างประชาธิปไตยที่แท้จริงให้เกิดขึ้นไทยอย่างแท้จริงเพราะว่าสิ่งที่เกิดมานั้นมันเป็นสิ่งที่ซึ่งหลอกลวงมาทั้งสิ้นเราก็ได้นั่งคุยกับคุณแจ็คเราก็ได้ทราบถึงความต้องการและความในใจของแกที่ว่าทำให้แกเนี่ยหันเข้ามาอยากจะรู้ว่าคุณลุงสนามหลวงคือใครทำไมเราถึงมาทำตรงนี้แล้วแกก็มองเห็นว่านี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งแกต้องการที่จะเข้ามาช่วยพวกเราแล้วแกต้องการที่จะมาถามและต้องการที่จะมาสื่อต้องการที่จะมาให้เรารู้ว่าคนอย่างแกนั้นแกมองประเทศอย่างไรครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการคุยกันคุณลุงสนามหลวงนะคะตัวดิฉันเองแล้วก็กับคุณแจ็คแล้วถ้าเกิดว่ามีคำถามเราก็ส่งมาที่บัญชีบอกได้เลยแต่ว่าผมไม่ให้เวลามันเนิ่นนานไปเพราะคุณลุงเองก็มีเวลาแล้วก็จะต้องทำงานต่อไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นขอเชิญอันนี้คือเป็นแม่เราคร่าวๆกับคุณลุงเชิญค่ะคุณลุงค่ะLet me ask some questions about your opinions about Thailand. So you, in your aspect, what you think about Thailand and what's the main problem and how to solve the problem? Question, please. ผมจะถามคุณแจ็คว่าเขามองประเทศไทยยังไงอะไรเป็นปัญหาเขาเป็นไง First of all, I want to say something. It's a very, very small road you're walking because freedom is a fight will take long time in Thailand. Inside Thailand, it's a very hard way to change the people's opinion for what's really freedom is. It's a very big question. Okay, Kun Jack, may I interrupt? May I interrupt first for our audience? Yes. From your words. แจ็คก็พูดว่าก่อนอื่นแกต้องการจะบอกว่าในทางเรากำลังจะเดินทางไปนี่นะคะถนนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแคบมากเลยนะคะเป็นถนนที่แคบๆที่เราจะทำมันเป็นการต่อสู้บนถนนแคบๆก็คือตอนนี้เป็นใหญ่ค่ะนะคะเดี๋ยวจะได้ถ้าเกิดว่าปุ๊บยับอันน่ะอาจหลงเศษอะไรนิดหน่อยนะคะ Jack, please continue. Sorry for interruption. Main big question is this: I feel the Thai people are very proud people. The freedom for many generations, and this is what I see going out of Thailand. You see how they fight even when they are outside. They believe this is the best system. It's difficult for people to see, especially inside Thailand. Yes, Kun Lung. Yes, Kun Jack. Kun Lung, do you have something to mention? Anything to mention of this sentence for Kun Jack? Do you have anything? Let Kun Anna interpret. Okay, so that Thai people, what Mr. Jack talk about this. Okay, Kun Jack, I'm so sorry. It's the first time that we are trying to, try to throw the questions and try to translate and so on. Let me ask you again. The last sentence you were saying that you were talking about. You are wondering even that Thai people are the proud people, right? That's what you were saying. ค่ะคุณแจ็คแกบอกว่าเท่าที่แกมองจับตาดู
นะคะชาวไทยเนี่ยเป็นคนซึ่งเป็นคนที่รักชาติของตัวเองนะคะเป็นคนที่มีความภูมิใจในการที่เป็นตัวของตัวเองคือการที่เป็นไทยค่ะแต่ว่าเขาก็ยังความจริงแล้วในเครื่องหมายคำพูดก็คือเขายังไม่รู้ความจริงทั้งหมดแต่ประชาชนชาวไทยเนี่ยเป็นคนที่ภูมิใจในตัวเองใช่ไหมคะเพราะว่าพวกเราเนี่ยก็เคยมีการพูดกันไว้มีการเขียนเอาไว้ว่าโอ้โหประเทศเราเนี่ยยังไม่เคยเป็นขึ้นของใครเลยถูกไหมคะจะย้อนจุดให้ฟังถึงว่าแกเรียกว่าคนไทยเป็นคนที่เป็น proud people นะคะเป็นคนที่ภูมิใจในตัวเองภูมิใจในประเทศของตัวเองนะคะแต่ว่าแต่ความจริงแล้วตัวเขาคนไทยเนี่ยตกอยู่ในห่วงวิกฤตนะคะอยู่ในห่วงวิกฤตแล้วก็คนไทยซึ่งมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็พยายามที่ทำยังไงที่จะต่อสู้เพราะว่าไอ้สิ่งที่เขาภูมิใจในการเป็นคนไทยนี่แหละเขาต้องการที่จะทำยังไงที่จะช่วยชาติช่วยเพื่อนมนุษย์ช่วยเพื่อนคนไทยพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในประเทศไทยนี่แหละคือแกได้มองเห็นว่าพวกเราเนี่ยนักสู้ในต่างชาติที่พยายามที่จะกอบกู้คืนไอ้ประเทศไอ้ตอดชั่วฉลาดไอ้คนที่มันปกครองเราอยู่ที่แบบชั่วแบบโจรในขณะนี้ค่ะขอบคุณค่ะคุณแจ็ค please because I try to so that we don't lose the conversation or the meaning you were trying to say to the audience please go ahead let's discuss about 5 or 10 minutes and until make some translation conclusion all right yeah okay please go ahead okay please one yeah. You can go ahead please we are trying to give you more time so that I don't interrupt you all the time No big deal. You can do what you want, but the point for me is this: I know one thing. All society have to fight for freedom. I think if you're not fighting for your freedom, you will actually lose your pride. And this is essential for society to fight for your freedom and your rights. If you stop fighting for them and let people take control over your freedom, then you have no society left. Yeah. Yes. And this what I see all my tours to Thailand. I see only for the 10 last years there have been a big change inside Thailand. I'm feeling people starting to giving up. And this is what I feel the last 2 times I've been in Thailand. Half year ago, I feel people giving up. And that's very, very, very hard to see. And they suppress it out in the small village. And the small village have no more resource to live. And this is a very big problem. I say, I think it's a very hard way and a long way to go to change the system inside Thailand. I can see that, but if nobody fight for it, how can it change? Yes, of course. But I also say history is a big problem for people inside because they have been lured for decades. And I also see that society or politics system, they try to take away scholarships inside to have a big discussion for it. So that they don't want any discussion for it. But I can see one way for do this is actually to try to gain control over some systems, and that will be universities and other scholars who can see this in a bigger picture. I think normal people in Thailand see the big picture. They only see the day by day what they need. They need food, they need money for buy power, they need money for paper, for school, for kids. And
is where we're starting. Right. Kun Jack, may I interrupt just for a minute? Yes. Because my connection to the Wi-Fi has been disturbed a little bit, so I was lost somehow. So I think it would be also better now that how I can catch up what I have lost a few seconds ago. You were saying that you see to your eyes that we do have problems in Thailand, and Yes. you feel that our normal people, the working or the poor people in the up country or in rural areas, we cannot stand up to fight and to say this is my right, because they have never known it, right? Exactly. And then you feel that the way to fight, we need a big help also from the scholars or from these people or from university people, for people who are a bit educated on political areas or something like that, who have some more basic knowledge to go against this bad regime and the bad system of Thailand. Is that what you were saying? Okay. Kun Lung Ka, do you think that I should translate just this portion to the audience first, or should I let Kun Jack further, Ka? It's up to you. The main thing is that because Thailand are fully controlled by the junta, the loyal junta never allow us to speak or show any side of. So it's quite difficult. I understand. I understand. Yeah. And I see that too. And that's always people outside Thailand talking about this, not nearly inside, because they are very afraid that the junta people take them or do bad things to them. I understand. Yeah. Yes. And this is very sorry. And this is the first door and how to open is how to do and how to find how you can talk freely about it. Yeah. Right. Kunjat have been talking to us before we have opened the discussion and broadcasting, and we have been also talking about that what we see on our side as Thai people, that we have been suppressed for so many years. We have been brainwashing. We have been told, and we have been trained to do, to say, or to act the way the monarchy wants. This is a problem all the time. It's very important. Jack is seeing that, and he's still thinking, of course, these people who have more basic knowledge of politics, of democracy, and etc. They will have guts, to come out to say it has to be like this. But of course, the system in Thailand, even the scholars, the people, the universities, schools, everybody is bowing down, to us. Sir, what can we do? Sir, which program we have to fix into our educational program? That's why you can also see, Kunjat, that even, the student at the university, by the lecturer, the lecturer and the rector at the university, you have seen recently, like, what is his name, Native, a small boy, a young boy, who is in the first year of or the second year of university. Kun Luka, is he in the first year? Is he a freshman? Native. Yes. Yes. Yes, Yeah. and he has been, abused from this system. This system has been ordered from above. We call it, from above, and that is the monarchy, because the monarchy is behind everything. Even the university belongs or was built
by this and this, the monarchy, they are putting propagandas into our generations to say, all us, your life, you lived here in this land, this is the loyal land, happy, you should get out. Is this? We should get out of the country. This is something very funny. This is the society in the 21st century. Of course, we do know that many Thai people in the rural areas and the poor people, they have nothing to they don't have even the power to come out and say sorry that the monarchy is doing right. Anyone who speak out like that will be put in jail. Yeah. His Majesty 112. And the monarchy has given also the power to the government, to Prayut, and Prayut could even, okay, if something is, if he doesn't think this is okay, he can put this person into some kind of trouble by using Article 44. They have all kind of articles to calm down the people, to shut up. Yes, I agree. And this is the main problem for Thailand. Because this is a big drama. It's a big problem because you never grow if you not can speak freely about your system or your problems. This is a daily life problem. It's not a big problem, but it's a daily problem that people are living under. Situation. And a rule and a law will not take care of the simple people. And right. This is very difficult. This is very exactly. You see, Kun Sanam Hong, Kun Jack came in today before we open our discussion. And Kun Jack was saying, you see, the way the monarchy has exercised his power, good power, over everything. But this is exactly what Kun Jack was saying, the treaty, ที่สัญญาระหว่างประเทศ he was saying that 300 years ago, when France liberate themselves from the system, Kun Jack, you can go on, what you were talking this morning or just before, comparing France, the situation where the people came out. It's a very big change in Europe because Europe for 300 years ago was only kings and queens and emperors. Then France started with the revolution in 70 something, and after that, out of nearly all of Europe. And then you get the start in 76 in America, then they made their own emigrants. They kicked out England from the USA. And this was the start for the single person freedom. And 100 years later, then you get the democracy in Europe, starting 1880s, 1850, 1880s. And this is over 100 years ago. It's the main question here. We have 150 years with democracy. And that's why we have a system further ahead of the other countries in the world. 10 to 20 years with democracy. And that's why Europeans see things different and want everyone have the democracy. But I'm not sure this is ready for democracy. Because I think many countries, especially in the East and Asia, many countries in Asia, Southeast Asia, they need hard and strong leaders, afraid to stand on their own feet. So many years, they have never seen what actual freedom is. This is a very big problem for Asia, and especially for Thailand, I think. It's very difficult to stand on their own foot and take their own responsibility for their
have to come and say this is the way we do it. One of the main problems for Thailand is that they have fake democracy. They say monarchy or semi-democracy. Yeah. That's the way they have general election from time to time, coup d'etat from time to time too. And that is the problem. Obvious shit. But they say that okay, they will consider, they will try to reform the perfect election, general, the perfect and the best general election. They try to decide for us. This is the point. Yeah, so they do not come elected. Okay. Yeah, so it's a lie. Everything is a lie. Because, it's a propaganda. Act as if, they are really an absolute democracy leaders. But in fact, they are not. Right, Kunjas? So you got the point what Kun Luong was saying. Is that correct? Yes, I understand. คือผมสรุปอย่างนี้โอเค let me put in ภาษาไทย into the language a little เพราะว่าปัญหาของประเทศไทยคือว่ามันเป็นประชาธิปไตยปลอมนะมีการเลือกตั้งสลับรัฐประหารแล้วก็บอกว่าต้องการปฏิรูปให้การเลือกตั้งดีที่สุดสมบูรณ์แบบนะครับอันนี้คือปัญหาของเรามันไม่เหมือนที่อื่นนะแล้วโอเคเดี๋ยวขอใช่ค่ะ so should I translate just a little bit what we talk about in English just a conclusion do you agree that ค่ะคุณลุงคุณแจ๊ค should I translate just a little bit so that our audience can follow okay ค่ะคุณแจ็คและขอโทษค่ะขอโทษคุณแอนนาค่ะขอเปลี่ยนเครื่องแป๊บเดียวได้ไหมคะเปลี่ยนเครื่องเสียงที่มันไม่ชัดเขาบอกหน้าซีบอกไม่ชัดเดี๋ยวเข้าไปในห้องนะคะค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องพักแป๊บเดียวนะคะได้ค่ะค่ะโอเคat the moment we have a little break นะคะคุณแจ็ค just a little break I hope that as soon as it could get connected again, our team would inform us. So at the moment, if Kulung would like to exchange something, or if you would like to have a little break, it's up to you, Naka. It's okay, no problem. So otherwise, Kunjak, you may continue a little bit. Because once we started broadcasting connected again, I will be, just talking conclusively what we have talked about so that the audience could follow your words because they are, waiting to hear from a foreigner like you. And we treasure that so much. Yes. Okay. You can say something at the moment. We are not broadcasting yet. They are trying to connect it. So we have just maybe a few minutes to talk. But you can also talk because Kulung is present. We are present here. So you can feed in some more information, please. Yes. Maybe I would like to ask your comment how can and from your experience what is your comment our attitude how we can find opposition so that how we can find so that we can bring back to our Thailand. I will try to give a comment on this, and I think the way you have to do it is keep it simple, and a small task will give big task in the end, but you have to put it small in the first, and then you get bigger. Because if you start too big, too much, nobody wants to listen.
Yeah. I see. Because then it's too big tests. Then people fall away. Then they run off because it's costing them too much. Yeah. And the most important is their lives. And this is, I see, is the big problem because I think people disappear when they have too much to say. Yeah, I see. Okay. Let's start step by step. Step by step and small step at a time. Then you cannot. The baby not starting running. It's crawling first, and then it starts walking, and then it starts running. Yeah. I see. I think this is the international fora who have to take care of this and try to do something changing inside Thailand. And I think this is have to think a little bit different than starting outside first for making order to press Thailand to change, because the big lie is the constitution is the big lie. And yes. they only go out and telling what the West or America or other big countries in UN need to know and want to know. They're talking by the mouth. They don't talking by the heart. So, Kun Jack, you mean that in short, sorry, you mean in short, you are suggesting that it must be also the pressure from outside, right? Yes. The pressure on Thai government has to come from outside too. So the way that we are trying to fight every day to try to let the Thai people know, this is from the inside of the country, that the people will get more knowledge, to gain more knowledge, to know the truth, and to realize what they have lost. Yes. We are on air now. Okay. I heard from the YouTube. Yeah, we are on air now. All right. So should I do a little conclusion translation to our audience first, please? Yes, you do. Okay ค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะในระหว่างที่เมื่อกี้นี้เรามีปัญหาเล็กน้อยนะคะในเรื่องของ YouTube นะคะเราก็ขอสรุปนิดนึงว่าที่คุณแจ็คได้คุยมานะคะคุณแจ็คเนี่ยที่เรียนให้ทราบไปตอนแรกแล้วว่าเขารักประเทศไทยเขาไปพบได้รู้จักกับคนไทยแล้วเขามีความเห็นใจชาวไทยว่าทำไมชาวไทยถึงเกิดมาแล้วเมื่อเขามองจากข้างนอกเข้ามาว่าประชาชนคนไทยทำไมถึงไม่มีfreedom ไม่มีอิสรภาพในการที่จะเลือกผู้นำไม่มีอิสรภาพในการที่จะบริหารประเทศไม่มีอิสรภาพในการที่จะพูดในสิ่งซึ่งมนุษยชนสามารถที่จะพูดได้แม้กระทั่งนักข่าวนะคะคุณลุงค่ะจอมเผด็จการซึ่งเป็นคนทำทุกอย่างเลยแต่ว่าสิ่งที่มันออกไปในรอบข้างหรือออกไปสู่ต่างชาตินั้นทั่วไปมองไม่เห็นคิดว่าประเทศไทยคือประเทศที่เป็นประชาธิปไตยมีกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญนะคะเป็นเครื่องหมายของประเทศซึ่งความจริงมันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ที่จริงๆมันไม่ใช่คุณแจ็คเขาก็ได้มาเห็นตรงนั้นแล้วเขาก็ได้มีความรู้สึกที่หดหู่มากหดหู่ในใจเป็นสิ่งที่เขาจะต้องมีแรงบันดาลใจให้ไปหาข้อมูลจะมาเรียนรู้แล้วก็ได้ไปอ่านสืบเสาะประวัติศาสตร์ของประเทศไทยแล้วก็ได้สืบไปถามได้ไปทราบว่าคุณลุงก็เป็นนักสู้คนหนึ่งที่ได้ออกมาสู้เป็นเวลานานมากแล้วแต่แกไม่เข้าใจภาษาไทยทั้งหมดก็ต้องไปขอความช่วยเหลือจากบางคนให้มาช่วยแปลให้ฟังหน่อยซิว่าเขาพูดถึงอะไรก็มาต่อจิ๊กซอดูว่าอ้อนี่ยังไงล่ะนี่ไงล่ะนี่แหละคือคนนักสู้ซึ่งต้องการมาสู้ยืนอยู่บนขาของตัวเอง
ไม่ใช่ผู้ลี้ภัยด้วยนะเป็นผู้หลบภัยหนีภัยมานะคะแล้วเขาก็ได้มาเห็นบรรดาพวกสถานีอย่างพวกเราเป็นนักสู้แบบประชาชนมือเปล่าที่มาด่าเพื่อจะกู่ร้องฟ้องชาวบ้านชาวไทยปลุกให้เขาเข้าใจว่าชีวิตของเราเนี่ยค่ามันอยู่ที่ไหนเรากำลังทำอะไรอยู่ทำไมเราถึงปล่อยให้คณะรัฐบาลเผด็จการมันจูงจมูกสนสะพายพวกเราเหมือนกับวัวกับควายในการเปรียบเทียบของคำไทยนะคะทำไมถึงเกิดเป็นอย่างนั้นแกก็ได้มองถึงไปในลักษณะของประวัติศาสตร์ของประเทศว่าขนาดที่ทางฝรั่งเศสเนี่ยเขามีการปฏิวัติล้มล้างระบบกษัตริย์ตั้งแต่300 ปีที่แล้วในยุโรปบางประเทศก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะจากระบอบซึ่งระบอบเดิมในยุโรปก็เหมือนกับทางเอเชียจะเป็นชนเผ่าแล้วก็จะมีจักรพรรดิมีเจ้ามีคิงประเทศนะคะก็เหมือนกับที่เราเห็นกันอยู่แต่ทุกคนก็พยายามตั้งตัวเป็นเจ้าของถิ่นนี้ลบกับถิ่นนั้นถ้าลบได้ก็ได้เมืองเข้ามานะคะก็นี่คือการสู้ในสมัยโบราณเสร็จแล้วเมื่อมาถึงยุโรปเนี่ยตื่นตัวในเรื่องของประชาธิปไตยเพราะนั่นมันเป็นหัวใจของคนมนุษยชาติจะต้องมีสิทธิค่ะเพราะฉะนั้นเขาถึงได้เรียกว่า human right นะคะ human rights ก็คือสิทธิแห่งมนุษยชนแล้วสิทธิของมนุษยชนเนี่ยหลังจากที่แกก็พูดไปถึงว่าเมื่อตอนที่ประเทศฝรั่งเศสได้มีการปฏิวัติครั้งใหญ่หลวงได้มีการฆ่าล้างระบบกษัตริย์ออกไปจากประเทศนะคะจากลัทธิเขาเสียชีวิตเสียอะไรมากมายนะคะเกิดความโอลเวงอย่างมากมายแต่ประชาชนก็ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะล้มนี่เป็นตัวอย่างที่ดีอย่างหนึ่งที่ให้คนไทยเนี่ยลองไปศึกษาดูตัวเขาเองก็มาพูดถึงยุโรปในทั่วๆไปประเทศที่เขามาเนี่ยที่เขาอยู่เนี่ยมันก็มีความเจริญตามๆกันมาจากประเทศฝรั่งเศสถ้าเรานับกลับไปเนี่ยก็จะเป็นประมาณสัก150 ปีถึง200 ปีเขาก็ได้พยายามปรับนะคะปรับประเทศให้มันเข้าคันลองของประชาธิปไตยคือประชาชนเป็นใหญ่ค่ะประชาชนจะต้องเป็นคนที่ให้ความเห็นแล้วก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยบริหารประเทศเพราะว่าประชาชนจะต้องโหวตเลือกผู้แทนเข้ามาผู้แทนก็จะต้องเข้าไปอยู่ในสภาหรืออยู่ในเซเนตอยู่ในคองเกรสแล้วก็จะต้องนำสิ่งที่ประชาชนต้องการนั้นคุยเพื่อที่จะมาโต้แย้งเถียงในการที่จะนำสิ่งนั้นเอาไปกลับไปบริหารประเทศเพื่อให้ประเทศเนี่ยเดินไปข้างหน้าไอ้เนี่ยนอกจากนั้นเราจะย่ำอยู่กับที่อยู่ในประวัติศาสตร์แล้วรัฐบาลของเราคิงของเราในระบบจักรพรรดิหรือระบบกษัตริย์ของเราเขาต้องการให้ประชาชนยืนอยู่กับที่แล้วก็ถอยหลังอีกด้วยซ้ำเพราะเขาเนี่ยจะเป็นคนให้กรอบออกมาว่าเราทำอะไรได้เราพูดอะไรได้เราควรจะทำอะไรอย่างที่พวกเราก็ทราบกันอยู่แล้วนะคะที่กษัตริย์เราจะบอกว่าระบบของเราพอเพียงก็คืออยู่อย่างนั้นพอใจในสิ่งที่ตัวมีอยู่ใครที่จนอยู่ก็เพราะว่าชาติที่แล้วนี่ทำอะไรที่ไม่ดีมาชาตินี้ต้องทำดีนะคะไปทำบุญบริจาคกับวัดหรืออะไรก็แล้วแต่นี่นะคะนี่เป็นสิ่งเปรียบเทียบเล็กๆซึ่งคุณแจ็คจะพยายามจะเอาออกมาให้เห็นว่าทำไมแกถึงได้มีความสนใจในศาสตร์และในการปกครองของประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งเพราะแกเกิดมีความรักในประชาชนชาวไทยเนื่องจากแกไม่มาเที่ยวแล้วก็ใน10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแกก็เข้ามาประเทศเราบ่อยๆเห็นสิ่งอะไรซึ่งมันแตกต่างมันเปลี่ยนแปลงอย่างมากๆแล้วแกก็เริ่มมีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรซึ่งไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นแกก็จะมาคุยและพยายามติดต่อเข้ามาหาเราต้องการจะมาคุยกับพวกเราต้องการรู้จักคุณลุงสนามหลวงต้องการจะมารู้ว่าเราต้องการอะไรให้เรารู้ว่าสนับสนุนเราว่าคุณทำถูกต้องแล้วเพราะงานนี้เป็นงานใหญ่คุณกำลังเดินสู้อยู่ในทางที่แคบ
สู้ให้ถึงจุดสุดท้ายจุดที่อยู่ทุกคนเดินทางมาเนี่ยถูกต้องทุกคนจะต้องร่วมมือกันทำในสิ่งเล็กๆจะต้องสร้างสรรค์ความรู้ให้ความรู้กับคนไทยซึ่งเป็นจำนวนมากมายในประเทศไทยซึ่งไม่รู้แม้กระทั่งสิทธิของตัวเองไม่รู้แม้กระทั่งว่าประชาธิปไตยนั้นคืออะไรไม่รู้แม้กระทั่งว่าตัวเองเนี่ยได้ถูกจูงจมูกได้ถูกระบบทรราชระบบเผด็จการครอบงำมาเป็นศตวรรษแต่ทางประเทศเนี่ยก็ออกข่าวไปในอีกทางหนึ่งที่เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า propaganda คือเป็นการตอแหลหลอกลวงเป็นการชักนำเชื่อโฆษณาชวนเชื่อให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจผิดให้ชาวต่างชาติมองประเทศไทยแบบผิดมองว่าประเทศไทยนี่ amazing โคตร amazing Thailand เลยแต่จริงๆแล้วThailand เนี่ยมีน้ำตาของชาวไทยอยู่ทั่วไปหมดเพราะว่าทุกคนนั้นได้ถูกเอาความเป็นคนออกจากร่างออกจากวิญญาณไปหมดแล้วใครที่ค่ะเชิญค่ะคุณลุงให้คุณแจ็คเป็นคนพูดหลักลงสรุปย่อๆพอแล้วกันเพราะว่าได้ค่ะเวลานะคะ I suggest Mr. Jack will be our main speaker, okay? And then good and until we will make a conclusion. Okay. All right, yeah. Jack, go ahead, please. What do you want me to talk about? Well, you know, we actually, I did not come to the final yet, Kunlu, because what Kun Jack was saying, he wanted to say that the way we are fighting is right, but he also think that also another channel is that we have to let the other people from outside the world who are watching over Thailand to come out and pressure also, you know. And this is what I wanted to tell our Thai audience, just in short, please. คือคุณแจ็คก็บอกว่าทางที่เราเดินมานี้นะคะพอดีคุณยายก็นำเรื่องยาวไปนิดนึงเพราะว่าแกได้คุยกับพวกเราเยอะแยะมากนะคะทีนี้คุณแจ็คบอกว่าทางที่เรากำลังเดินมาเนี้ยถูกต้องแล้วมันเป็นทางที่ลำบากนะคะเป็นทางที่ลำบากเพราะว่าทุกอย่างเนี้ยถูกสารมาอย่างหนักที่จะมาขจัดพวกเราอยู่แล้วนะคะแล้วก็เขาวางรากฐานได้เข้มแข็งมากแต่คุณแจ็คก็มองเห็นว่าอีกทางหนึ่งที่จะเป็นทางที่จะช่วยนะคะช่วยในการจะทำให้ความฝันของเรานี้เป็นความจริงได้นั้นจะต้องมาจากนอกภายนอกประเทศด้วยนั่นคือเราจะต้องให้องค์การต่างประเทศที่เขาอยู่ข้างนอกนะคะให้เขา pressure ประเทศไทยด้วยเพราะว่ามันจะมีสนธิสัญญาของสิทธิมนุษยชนโลกซึ่งประเทศทุกๆประเทศนั้นเป็นเมมเบอร์ในการสายนะคะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่ตอแหลในประเทศไทยนี้ค่ะจะต้องเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องนำให้องค์การระหว่างประเทศให้เขาทราบว่าสนธิสัญญาตัวนี้เป็นประเทศหนึ่งเนี่ยเขาก็จะต้อง respect แล้วจะต้อง comply ก็คือจะต้อง follow ต้องทำตามด้วยเหมือนกันสิ่งนี้เป็นสิ่งจุดใหญ่ที่คุณแจ๊คพูดว่านอกจากที่พวกเรากำลังไฟท์ทุกวันให้ประชาชนลืมตาอ้าปากแล้วเข้าใจถึงสถานการณ์นะคะให้ทุกคนยืนขึ้นมาบนขาของตัวเองแล้วตะโกนว่าไม่เอาคุณแล้วนะคะแต่ข้างนอกต่างประเทศก็จะต้อง pressure เข้าไปที่ไอ้จุดที่เรากำลังจะไปอยู่ด้วยค่ะคุณแจ็ค I have followed it. Let me have a little introduction about Mr. Jack. Okay. ผมขอแนะนำนิดนึงคือเป็นคนยุโรปแล้วก็มีภรรยาเป็นคนไทยนะครับของพวกเรานะแล้วเธอก็มีความเห็นหลายๆอย่างในประเทศไทยแล้วเธอก็มีความรู้ค่อนข้างลึกเกี่ยวกับเรื่องข่าวสารการบ้านการเมืองนะครับอยากจะคุยให้ฟังนะอยากจะคุยก็มีการเสนอภาษานะครับ I just introduce you that you have some information and you are very interested in Thailand about politics about the society in Thailand and you would like to have some comment or suggestion. I can try to say something.
always easier to stay outside and look into a problem than be in the problem. Oh, I see. That's correct. Yes. It's always easy to find a way of seeing things when you're standing outside and have no fear for life, or fear for this family or things inside. And this is a big problem for all people outside Thailand. The Falang coming to Thailand, they don't think for this. They only go there for holiday. They don't think for Thailand. They think for only suppress to have a good time. And this, I feel sorry for Thailand because they don't want Falang to see the problem and they don't want Falang inside because they see the problem. And because they have no power over the Falang exactly. So that's why I see the big problem. They don't want them inside because then Falang open eyes on the wives, open eyes on the family. It's a very big problem for Thailand. And I'm feeling it's a long way to go to see that the persons in Thailand get freedom in the way we are thinking of freedom. One way to go is to make other countries making this is the issue when they're talking to Thailand. Because I can see it's easier for outside to make the stands for this big problem. They only put you in jail and then you stay in jail for 30 years if you say something. It's not good for them. Yes, and I think this is a UN problem actually. I think this is a problem for UN. United Nations. Yeah. I think there can be inside the UN can make some statements, and this is I think will be a good way to go because then you have the actual society outside making a stand, and this is maybe the best way to go in the start. Then you actually get promotion for the fighting inside, and then give a boost for it. Yes. I don't understand your point, but may I just make a comment a little bit because even at the United Nations, as you may know, that we do have a representative also over there, and they are quite strong, in lobbying because they have money. Yeah, I know. And even one of the king's daughter, kind of a title to handle over. I don't know, it's a right of females or whatever what they call it. I don't know exactly word, but anyway, we do know that they have the money. The representative of Thailand being somewhere in the international organization, they do present Thailand in a very fancy way. They have money to lobby the other areas to say, okay, this is our nominees for this position and that position. And so his daughter has got also some kind of that thing, what they want. And that's why I was thinking how. Yes. They call Goodwill Ambassador. Goodwill. Okay. Goodwill Ambassador. Yeah, Goodwill Ambassador. Yeah. You see? Goodwill Ambassador, yes. Goodwill. Okay, Goodwill. Okay. Yeah. So you see, because if you have the money to lobby or to do something, so you present a nominee for something and you get it. We are afraid a little bit that United Nations, if that is gonna be helping. But of course, to your point of view, as you have studied all these fields, and you feel that the way of respecting between the countries concerning humanities, human rights, and so on, there should be a way. Is that what you try to say, right?
you have also a lot of human rights organizations who saying the same I saying. Right. Last 5 years, they have a lot of complaining from human rights organizations around the world about this, and this is what the time will show. This will come through United Nations in some way, because human rights organizations in Europe and America have started to talk about this. Yeah, and this is what I want. Mostly Thai people, they are not alone, but they take a long time to show. Okay. Yes. So should I translate just a little bit? A conclusion of yes. Kun Jack was saying that he still believe somehow. คุณแจ็คแกคิดว่า United Nation เนี่ยนะคะใช่ค่ะสหประชาชาติเนี่ยน่าจะเป็นทางหนึ่งซึ่งมาจากความกดดันภายนอกประเทศเพื่อที่จะกดดันให้ประเทศไทยนะคะได้ทำการดึงกษัตริย์ระบบกษัตริย์บ้านเราเนี่ยให้ออกไปจากประเทศแกมองในลักษณะนั้นนะคะพวกเราก็แย้งไปว่าเราเองเนี่ยเราก็มีความรู้สึกที่แบบว่าไม่แน่ใจเพราะอะไรเพราะว่าระยองยิองพาอะไรมันก็ได้ตำแหน่งถ้ามันไปล็อบบี้ใช่ไหมคะทูตสันติไมตรีทูตสันติไมตรีที่ของ United Nation เพราะว่าพอคุณแจ็คพูดออกมาว่าคุณแจ็คมองดูว่ามันน่าจะมีช่องทางที่เราจะต้องไปปลุกให้ทางhuman rights ของทาง United Nation ให้มองเห็นว่าประเทศไทยคนไทยเนี่ยเขาไม่มีสิทธิมนุษยชนขั้นต้นเลยในประเทศนี้เพราะว่าเขาปกปิดเอาไว้มากมายในสายตาของคนต่างชาติเนี่ยเขามองไม่เห็นไงคะว่าประชาชนชาวไทยเนี่ยได้รับการกดเอาไว้เกินสิ่งมาตรฐานซึ่งคนไทยควรจะมีมนุษยชาติจะต้องมีสิทธิ์กล่าวนั้นนะคะมีสิทธิ์ในการพูดมีสิทธิ์ในการแย้งมีสิทธิ์ในการให้ความเห็นและมีสิทธิ์ในประเทศนี้นะเพราะสิ่งเหล่านี้เราไม่มีเลยเพราะทุกอย่างมันถูกขโมยหมดแม้กระทั่งทรัพยากรธรรมชาติและอะไรทั้งหลายแหล่กษัตริย์เป็นคนดูดเอาไปหมดนะคะทีนี้พูดถึงนี่มันเป็นเรื่องเล็กๆแต่คุณแจ็คเนี่ยเขายังมองอยู่ในจุดนี้อยู่เราก็แย้งขึ้นมาว่าแล้วมันจะเป็นไปได้หรือในเมื่อเราเองเนี่ยเรามองเห็นเนี่ยเราก็เห็นว่าไอ้กษัตริย์เนี่ยมันก็ส่งตัวแทนไปอยู่ทุกจุดมันสูบฉีดเงินเข้าไปมันล็อบบี้ได้มันทำอะไรก็ได้ระยองนี่ก็ได้เป็นพูดสันว่าไมตรีใช่ไหมคะคุณลุงที่คุณลุงว่าค่ะเนี่ยนะคะแต่ว่าแกก็ยังมองอยู่ในจุดนี้นะคะว่าแกก็ยังคิดอยู่ว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยถูกต้องแล้วแต่จากข้างนอกก็จะต้องมีการมากดดันระบบของorganization หรือองค์กรต่างชาติที่อยู่รอบนอกนะคะเพราะยังไงก็ตามแต่แกคิดว่าทุกประเทศมันจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยกันในฐานะที่เป็นประเทศนะคะ United Nation ก็คือสหประชาชาติคือการรวมตัวของทุกประเทศที่อยู่ในโลกนี้เพราะฉะนั้นประเทศไทยก็อยู่ในสนธิสัญญาของสหประชาชาติเขาก็ต้องเซ็นรับแล้วว่าประชาชนในประเทศเราเนี่ยก็จะต้องได้รับสิทธิมนุษยชนเช่นเดียวกันแกก็มองเห็นว่าเป็นเกี่ยวข้องกับองค์การย่อยของสิทธิมนุษยชนทั่วโลกในขณะนี้แกมีความรู้สึกว่าทุกคนก็เริ่มมองประเทศไทยแล้วแต่ก็เลยคิดว่าตอนนี้กำลังเป็นจุดเริ่มต้นของฝ่ายต่างชาตินะคะเนี่ยซึ่งอยู่ภายในเรามีความรู้สึกไม่ค่อยแน่ใจแต่แกเป็นคนต่างชาติแกคิดว่าตอนนี้มันกำลังมีการเปลี่ยนแปลงค่ะนี่คือสิ่งความเห็นของคุณแจ็คอะไรนิดเพิ่มไหมคะจากที่คุณแจ็คพูดมา so according to Mr. Jack maybe do you think that the Thai people need to show their resistance so that the external assistance or international assistance
help supporting. Yeah, the nation or human rights organization can help us only if we have to show ourselves first. This movement, we might have some obvious action against dictators. We must have some movement first. Yes, I can see your question, but I thinking the best way to do action against this is a no violence actions, and that's starting to making this two organizations, not UN, but freedom of speak organization. You have a lot of them, and you can. It's very easy to start sending mails to them and ask for help. Okay. Yes, I think the problem is that they are not fully dictators. They are actual dictators. So they don't allow us to show anything. Maybe even you make some Facebook this and that, they will put you into jail. I understand it. Make any protest against. Yes, I can see that, and but I think the first way to go is to go to the international systems for. There is a lot of organizations for this outside Thailand, and if you're starting to making it and asking for help, it's a good way to start, because then you have a big organization outside Thailand fighting for you, and this is the essentially, because then you have certainly you have names inside Thailand, and then you have no problems for people fighting for your rights outside. It's one way. You have to think it's a big map and many ways to go into this core problem for dictatorship. Show the world how bad this dictator is, and then you have a big problem to talk about it to the international society. And this is, I think, this is one way to go in an easy way to fight the dictator. And I agree, you have to lose for fight. If you have to fight for this, you have to think like this. There's a lot of people that get problems for it. Understand that too. Maybe I get a big problem for it too, but and I cannot return to my beloved country Thailand, because I take a stand against this dictatorship. And these people have to know it's dangerous for themselves to take this stand. But of course, if you not take a stand, how can you change? You cannot change anything if you're not taking a stand against it. Yeah. Let me translate for you. คุณแจ็คบอกว่าการต่อสู้เป็นเรื่องจำเป็นนะถ้าเราไม่สู้มันจะไม่ได้อะไรแล้วว่ามันอันตรายที่เธอจะกลับมาเที่ยวประเทศไทยอีกนะเธออยากจะมาแต่ว่าแสดงออกมันก็จำเป็นถ้าเราไม่แสดงออกเดี๋ยวมันจะไม่ลาคนนะว่าจำเป็นที่ว่าจะต้องแสดงให้ผู้โลกได้เห็นนะว่าเราไม่รับปฏิการแบบนี้นะครับก็ให้ทางต่างประเทศเขาได้ช่วยเคลื่อนไหวให้เราด้วยครับ Yes, Kojak. So, do you have anything to add in or something like that? Because I think it has been a very useful information to know what a foreigner like you who love Thailand so much have something to say, and you say it openly, and we thank you so much to understand that why we are here today, and that for your suggestion what we are trying to do. We will try to to take your advice and to try to whatever we will make a meeting, and then we will try our best
to do the way that you suggested. Do you have anything to add in for the moment, Kunjak? No, I have nothing to add now, but I will come back soon, I hope. Okay, all right. Making some different way of opinion when I will try to find some solutions and go to my channels and try to find other things and maybe can give you some name and later to contact. Thank you so much. Yeah. Thank you so much. Kunungka, do you have anything to add in for the broadcasting for today? Do you have anything in addition? Maybe we can try to ask Kunjak to join us other program that you would suggest us, so that we don't take your time so much, Kunjak and Kunlung Sanam Luang. We thank you both also. I do believe that it is quite obvious that Thailand is fully dictatorship. The loyal military government, they give this, and they are quite stubborn. Anything about the living of people, create more and more poverty. So have to fighting now to bring back them and their living. So thing is that even that international organizations complain about the dictatorial government, and they don't care. So Thai people full responsibility to fight for ourselves. If we start fighting, then to help us. International organization, you help us. The first thing and the most important thing is to help ourselves. Yeah, I agree. We have to be responsible for our of our living and our next generation. And you have to take a stand and stand up for your rights, and this is crucial, of course. But I think they have so much power that it costs you like a fly. And this is what I saying. That's why I saying you have to talk to get into international systems, so you have cover for taking care of this in one way. Because if the international system see how badly they conduct their power, I think this international system will take a stand for this. Even America wants to take a stand, because this is crucial in the system of America. The single man's rights are all free by the land and by the law. Crucial for thinking for people. And when you have a suppression like this over so many years, you don't have this single point of view that you are a person. You are only money in the bank for someone. Yeah, they treat us as an object and not as a human being. Like a slave. Yeah. คุณในนาจะแปลให้ผมแปลหน่อยฮะ ให้คุณลุงดีกว่าค่ะคุณลุงค่ะการค่ะคุณลุงผมจะบอกแบ็กกราวด์นิดนึงคือมีความรู้เรื่องด้านความมั่นคงนะครับแล้วเธอก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากระดับสากลเธอเรื่องมหาอำนาจเนี่ยให้ความสนใจมากนะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเคยเป็นศูนย์กลางนะครับคือเป็นดินแดนแห่งเสรีภาพอิสรภาพเป็นอย่างนี้เนี่ยหลายๆประเทศอยากจะเข้ามาช่วยนะมันไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเขาพร้อมที่จะช่วยนะครับเท่าที่ผมทราบมาแล้วคุณแจ็คเธอก็ยืนยันเพราะเธอทำงานด้านนี้นะครับ
เธอค่อนข้างจะเข้าใจว่าทำไมปล่อยอย่างนี้นะแล้วเธอก็มีเพื่อนฝูงเนี่ยเขาก็บอกว่าในประเทศไทยนะเพราะเขาทนไม่ไหวสวรรค์กลายเป็นดินแดนนรก The loyal coup or the loyal military government they have changed Thailand and from land of paradise into hell. Yeah, in land of hell. Land of misery. Yeah, in land of misery. Yes, it's the right word. Yes. All Flang, they want to bring back land into land of mind, not into land of paradise, not land of misery. Yeah, this is the point, correct? Yes. Yes, that is exactly that. And one other big thing is the poverty. That's the poor people. They have no options. Sorry, I say it like this, but I have to set fire on the poor people to rise. And this is what my big question is: how you can make the mass rise, because poor people are very easy to manipulate and don't give them the right information, then they believe it. Yes, and the other way. This is why they keep it like this. That 85-90% of Thailanders is poor. They are living with a small amount of money to take care of themselves and their family. And this is make it easy for the system to control them. Exactly. And that's why they have done this for a long time to take. Farmer cannot own more than the amount of earth, and they only renting the king's land for Thailand. Yes, as you can see, Jack, that that the royal property, has own out of land, as you see, or any place where it's beautiful, where it's supposed to be a national reserve or something like that, or UNESCO. I mean, if UNESCO come, maybe they might get it, but otherwise it will be transferred to crown property. Yep. You know that. Yes, and when you not pay the tax for the land, they come and it's in Thailand, so sad, but it's true. That this is the land of misery, the land of weeping, and Thai people have to shut up, and the poor people have no options. They have no money. They have no education, no right education, because just the system has tried to push down the people to the ground. Yeah, and they have no time for that. No, that's not the time for it. And that's. I want to say something else. You are so rich on resources in Thailand, and I see that mostly of the resources not used. Concerned, they try to get international companies out because they are afraid the international system will take over. Yes. The same thing like the gold mine, the Accra gold mine, the gold mine. So you know that very well, Jack. So it's so sad, but this is a society where we Thai people, and still going on, and the king is exercising more and more power on the people. They are checking a lot of things. I mean, it's the good thing is that this is going to drive the people to open their minds faster, and this is to support also our fight to try to inform people to know what the human rights are, what their rights are. So this is what we are trying to fight every day, to try to remove, to change everything, a total change, and to try to establish the Thai Federation.
federation, the federation of Thailand, so that we can distribute up countries, to work like a commune in Europe. We want to transfer the power to everyone. Everybody has right to say, hey, we know we have this. We have the petroleum, we have oil, we have natural gas, we have gold, we have the food, we have everything, we have the minerals. And we wanted to do this, we wanted to make business with this, we want to, develop our country, and our people have to be more educated. They have to invest money into education and to raise up the quality of life of Thai people. This is what we want for. We want a real democracy for Thailand. Look at, yes, I cannot say more than 100% agree for that. But in the moment you have a big question for this, because somebody taking the most of the resource out of your hands before you can get that. And this is the big question. Right. Kunung, do you have any opinion, either in English or in Thai? I would love you to that part, please. Let me speak into Thai. อย่างนี้นะครับคือว่าชาวต่างประเทศที่เข้ามาเขาก็เห็นว่าประเทศไทยเนี่ยมันเคยเป็นดินแดนที่น่าอยู่ตอนนี้เป็นดินแดนที่น่าอยู่แล้วเขาก็สงสัยและเขาก็บอกว่าคนไทยมีความจำเป็นจะต้องลุกขึ้นยืนนะครับจะต้องสู้เพื่อตัวเองเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขามองแล้วเขาก็อยากจะช่วยโดยเฉพาะแม้แต่มหาอำนาจนะงานด้านความมั่นคงนะครับรู้พวกนี้ต้องหาช่องทางต้องช่วยต้องรีบกอบกู้ทีนี้ผมเห็นว่าเราจะต้องร่วมนะครับจะต้องเป็นเอกภาพหนึ่งเดียวถ้าเราลุกขึ้นมาไหร่นะครับคนที่ช่วยเหลือมันมีทั่วโลกI just tell all the listener and Thai people that we have to fight for ourselves. The most important thing, people all over the world will help us because we are living in the age of democracy or absolute monarchy. They cannot fight with us. Only that we have to stand on our feet, not stand on our knee. Yeah, this is the point. Yes, I agree. You have to fight for your rights. For your rights, you not get rights. And if you go back a little bit and in the history message is this country who have been taken by other country, like England take a lot of Asia and all the other countries who have a little bit of democracy left fight for 50 years ago. They take the fight. You see all around the world, if you not fight for democracy, you don't get it. Yeah, I see. So big question and so difficult. You have to fight for your right. If you not fight for your right, you don't get anything. So somebody outside taking control of it. You see it in Africa, you see it in Europe, you see it in America, South America especially. You see how big problem there is for fighting for the rights and freedom. Yeah, I see. The more poor people you have, it's the easiest thing to control. And this is the layer of society. It's like this: 5% of the people have 95% of the money. Then you have a big question for never rights, because sitting
everything and covering it over, so they cannot rise. Yeah. They cannot make power to the people like we do in Europe, because there is not so much rich and there's not so much poor. Power, actually, not the top and not the bottom. I see. The big question, there is no middle class in Thailand now. Only top and bottom. And I think this has been made just to have control over the system. Yes, that's right. คุณแจ็คได้พูดในสิ่งที่ดีมากว่าที่เขาฟื้นขึ้นมาเพราะเขาต่อสู้นะครับประชาธิปไตยไม่มีได้มาฟรีๆเพราะเขาต่อสู้แล้วปัจจุบันเนี่ยระบอบเผด็จการไทยมาทำให้คนกลายเป็นคนชั้นล่างหมดแล้วนะครับเหลือแล้วคนชั้นกลางก็ต้องหมดเนี่ยคือเพราะฉะนั้นมันมีทางเดียวคือคุณต้องดูประเทศอื่นๆสู้นะครับถ้าคุณไม่สู้แล้วก็ไอ้ประเทศที่เขาดีเขาสู้นะ Yes, Jack, do you have anything to add on, please? No, I can say only this. I say bye for today. Okay. And if you have any question, you can talk. Then okay. Then I can speak to you later. And okay. Sure, definitely. Definitely. Okay. Thank you so much. Let's appointment later. Okay. For our next show. Jack, thank you so much. Thank you for the day. Thank a lot. Thank you. Bye bye ค่ะ Bye bye ค่ะขอบคุณค่ะค่ะคุณลุงครับขอบคุณค่ะคุณแจ็คคุณลุงสรุปหรือว่าเพราะยังไงเพราะเดี๋ยวคุณลุงจะต้องไปพักผ่อนด้วยใช่ไหมคะนี่ก็คือทางคุณแจ็คเนี่ยทำงานด้านความมั่นคงนะแล้วก็ประเทศไทยค่อนข้างมากแล้วเธอก็บ่นอยู่เรื่อยๆว่าทำไมเป็นอย่างนี้นะเป็นหน้าที่ที่ต้องช่วยกันเปลี่ยนประเทศเพราะชาวยุโรปรู้สึกจะเป็นคนนอร์เวย์หรือเดนมาร์กเนี่ยเป็นชาวนอร์เวย์นะแล้วก็ได้มาเที่ยวประเทศไทยบ่อยๆแล้วรักประเทศไทยนะครับอนาคตคืออาจจะมาเกษียณหรือจะมาอยู่เมืองไทยแต่ตอนนี้มันอยู่ไม่ได้ตอนนี้มันลักษณะมันแย่ลงประเด็นการมันทำลายทุกอย่างตรงรีสอร์ทได้ถูกทำลายถูกยึดจริงๆก็คือราชวงศ์เนี่ยมันที่จะยึดประเทศนะครับตรงไหนก็หาเรื่องเพื่อจะขายแล้วก็นำสมบัติกลับไปเยอรมันนะมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะดูแล้วคุณแจ๊กก็อยากให้เราต่อสู้นะครับมันดีมากแล้วเราจะต้องเปลี่ยนชีวิตด้วยการสู้เท่านั้นถ้าไม่สู้เนี่ยมันไม่มีทางแล้วต่างประเทศเธอก็อยู่ในวงการต่างประเทศพร้อมจะช่วยมันมีมากนะครับยังไงเราก็ไม่แพ้อันนี้ที่ผมสรุปเป็นอย่างนี้นะครับคุณแนะนำว่ายังไงใช่ค่ะถูกต้องค่ะเพราะแกคิดและแกก็มั่นเพราะว่าสนธิสัญญาระหว่างประเทศเนี่ยที่ทุกประเทศทำกับ United Nations หรือสหประชาชาตินะคะทุกคนจะต้องเคารพสิทธิ์ตรงนี้คุณแจ็คเท่าที่คุณแจ็คพูดเพราะแกบอกว่ายังไงเราต้องต่อสู้นะคะอันที่หนึ่งประชาชนจะต้องลุกขึ้นมาเพราะว่าสิ่งที่เราลุกไม่ได้เพราะว่าระบบเนี่ยมันกดพวกเราไว้หมดแล้วก็พวกเราเนี่ยกลายเป็นคนชั้นล่างชั้นสูงก็ติดอยู่กับกษัตริย์เพราะฉะนั้นจึงทำให้การปฏิวัติตัวเองขึ้นมาเนี่ยมันทำได้ยากมากเพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นคนพวกคนรากหญ้าทุกคนพวกคนชั้นล่างทุกคนที่อยู่ในเมืองไทยให้รู้ถึงสิทธิมนุษยชน
ของความเป็นมนุษย์ของพวกเราขึ้นมาเราจะต้องเอาความเป็นคนของเรากลับคืนมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยต้องแล้วแต่แกก็ยังหวังว่าเราจะต้องเดินหน้านะคะเราต้องโหมต่อไปในการที่จะต้องติดต่อกับองค์การของสหประชาชาติองค์การต่างๆที่เกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนทั่วโลกนะคะและองค์การอื่นๆซึ่งเขาที่เกี่ยวกับเรื่องมนุษยชนมนุษยชาตินั้นให้เขากระโดดเข้ามาถามว่าอันนี้มันไม่ได้สนธิสัญญาที่ทุกประเทศเคยให้ปฏิญญาสากลซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คุณแจ็คมองเห็นว่าคือจุดที่เราจะต้องทำเพราะแกเองนั้นแกก็ไม่มองแกไม่ซัพพอร์ตเรื่องการโอละเวงหรือการฆ่าฟันกัน non violence นะคะ non violence คือไม่ใช่จะต้องเสียเลือดเนื้อทั้งนี้ถึงแม้ว่าในประวัติศาสตร์นั้นการปฏิวัติสังคมหรือการปฏิวัติของประชาชนต่อสู้กับระบบเผด็จการนั้นจะมีการสูญเสียอยู่ตลอดมาจริงๆแล้วค่ะพวกเราก็สูญเสียนะคะคนสังคนแต่มันหลายเพราะว่ามันได้เอารถมาทบมาฆ่าเอามาเอายิงฆ่าเราตลอดนะคะมันยิงเราวันหนึ่งแล้วมันก็หยุดแล้วมันก็ปิดข่าวนะคะมันฆ่าเนี่ยก็มีการล้มตายแต่ไม่มีการล้มตายแบบซีเรียไม่มีการล้มตายแบบประเทศซึ่งเราเห็นมานะคะในอิรักอะไรแบบนั้นซึ่งองค์การต่างชาติเนี่ยจะต้องกระโดดเข้ามาทันทีเพราะฉะนั้นมันฉลาดพอที่จะคุมเกมเอาไว้ให้ได้มันเอาไอ้คสช.เข้ามาเพื่อที่จะมาคุมเกมให้เกิดความสงบแล้วมันก็บอกว่ามันกำลังจะคืนความสุขให้กับประชาชนเพราะฉะนั้นเขาก็คิดว่างานนี้เป็นงานที่หนักแต่แกเชื่อว่าจะต้องมีทางในการที่จะแจ้งให้ทางฝั่งองค์การสหประชาชาติและองค์การที่รับรองของมนุษยชนนั้นให้เข้ามาถามว่าสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเขาจะได้เข้ามาในทางสันติภาพนะคะไม่ใช่ว่าเราจะต้องฆ่าฟันกันก่อนอะไรทำนองนั้นนะคะแกเชื่ออย่างนั้นแล้วเราก็หวังเดินหน้าต่อไปเพราะว่าพวกเราก็จะได้รับคำแนะนำจากทางคุณแจ็คและทางฝ่ายของทางหน่วยงานคอนเนคชั่นของแกซึ่งตอนนี้แกกำลังเตรียมนะคะแกกำลังเตรียมที่ว่าจะมาช่วยเราแนะนำให้เราเดินไปทางไหนและก็จะต้องพยายามสู้กันต่อไปนี่แอนนาก็คิดว่าขอสรุปอย่างนั้นแล้วแกก็พร้อมที่จะมาร่วมรายการกับคุณลุงสนามหลวงกับพวกเราอีกนะคะเมื่อเราต้องการเพราะว่าตอนนี้ตัวแกเองแกสามารถที่จะจัดการตารางเวลาแกได้แกก็ได้แจ้งมาแล้วอย่างนั้นนะคะคุณลุงเพราะฉะนั้นพวกเราก็ยังจะสามารถได้รับคุณแจ็คเข้ามาร่วมรายการกับเราเรื่อยๆนะคะคือตรงนี้นะครับที่คุณแจ็คเน้นจุดหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายระหว่างประเทศแล้วที่จริงนะอย่างที่เราเคยเห็นมาสดับฮุสเซนหรือกัดดาฟีใครต่อใครเนี่ยมันอยู่ไม่ได้นะครับคือถึงจุดหนึ่งถ้ามีเรื่องอำนาจเขาจะส่งกำลังเข้ามาจัดการทีนี้ประเทศไทยเนี่ยมันมีการละเมิดหลายครั้งหลายหนแล้วก็มีการเตือนหลายครั้งหลายหนก็ไม่ฟังนะครับก็ยังทำหน้าด้านอยู่เนี่ยนะทีนี้เนื่องจากว่าเหตุการณ์มันสงบเขาอยากจะช่วยแต่มันก็ช่วยลำบากคือไอ้ความผิดของไทยมันถึงขั้นแล้วนะครับนะมันเข้าขั้นสดับฮุสเซนแล้วคือเตือนหลายครั้งแล้วอ่ะแล้วต่างประเทศก็คือไม่รู้จะช่วยยังไงอยากจะช่วยมันเห็นเลยนะมันก็เหมือนรัฐบาลฐานพม่ายุคก่อนองซานซูจีฮะเมื่อ5 ปีก่อนเนี่ยมันละเมิดชัดเจนเลยนะแต่มันก็หน้าด้านทหารรัฐบาลพม่าสมัยทุกอ้างอย่างนี้เหมือนกันครับที่เกาหลีเหนืออ้างเหมือนกันแต่ทั่วโลกเขารู้ดีว่ามันไม่ใช่ทั่วโลกไม่มีใครยอมรับเลยนะครับแต่เขาพยายามเรื่องโกหกว่าองค์พาได้เป็น
ทูตสภาพไมตรีอะไรตัวนี้อะไรเนี่ยตามที่รับรองไม่มีใครรับรองนะครับรวมถึงกษัตริย์ด้วยเขาก็ไม่เอาแล้วนะปัญหาคือว่ามันออกไม่ได้มันไม่มีทางไปแล้วนะครับคือเราไม่ได้ปฏิเสธต่างประเทศต่างประเทศก็พร้อมจะช่วยแต่คุณก็ทำต่างประเทศไปแต่ในประเทศในกรุงเทพในต่างจังหวัดในชนบทในสภาทุกแห่งจะต้องช่วยกันนะครับแล้วผมก็นี่แหละเพราะทุกอย่างมาสุกงอมแล้วพูดตรงๆว่านะคุณแจ็คหรือใครคนอาจจะบอกว่าไม่อยากให้รุนแรงทำเรื่องเล็กๆแต่มันทำไม่ได้หรอกครับเรื่องเล็กนะเราจริงๆเราไม่ได้ขอนะเราจะยึดประเทศนี้ให้ได้นะคือเราต้องไล่มันไปล้มมันอย่างเดียวพูดตรงๆนะแล้วคุณไม่ต้องกลัวเราตามเจ้าว่าโอเคคุณแต่ถ้ามันมีการล้มนะครับเขาช่วยผมเชื่อนะครับนะเพราะว่าเราต่อสู้เพื่อการพิมพ์ใจต่อสู้เพื่อคืนอำนาจเราไม่ได้ต่อสู้เป็นเผด็จการไปยึดอำนาจรัชกาลที่10ให้สิรินธรหรือให้เปรมไม่ใช่นะครับเรายึดสถาบันสัมพันธรัฐเลยคือคุณไม่ต้องกลัวแล้วว่าจะต่างประเทศเขารับรองแล้วเป็นปกติปัจจุบันนี้มันผิดปกตินะครับใช่ค่ะอันนี้ที่ขอเสริมนิดนึงค่ะคุณลุงคะเพราะว่าเท่าที่ฟังคุณแจ็คนั้นความหมายของแกเนี่ยแกอาจจะยังไม่รู้ว่าการลักษณะการคืบหน้าของพวกเราเนี่ยเป็นไปถึงไหนใช่ไหมคะเรายังไม่ได้คุยกันถึงจุดนั้นแต่เราเดี๋ยวยังไงเราจะคุยให้คุณแจ็คฟังด้วยว่าสิ่งที่เราต้องการนั้นน่ะจะว่าเป็นviolence จริงๆเนี่ยมันก็ไม่เชิงนะคะคุณลุงถูกไหมคะแต่เราต้องการจะลุกเพื่อที่เราจะยึดอำเภอยึดอะไรนะคะคือทึกกองทหารในเขตภูมิภาคที่เราอยู่ถูกไหมคะนั่นคือความจริงแล้วอ่ะคือเราไม่ได้ใช้อาวุธถูกไหมคะคุณลุงของเราพูดเราใช้ไม่แต่เราไม่ปฏิเสธเราทำทุกอย่างค่ะคือใช้ทุกวิธีทางคือจริงๆเราทำงานหลักคือทางด้านความคิดคืออาวุธเราก็คืออาวุธของมันนั่นแหละเข้ามาใช้ทหารของเรานะครับถ้าเราเปลี่ยนกองทัพถ้าเราพูดให้ดีนะเขาก็มาช่วยเรารบเองแหละถ้าเปลี่ยนขั้วเปลี่ยนขั้วการเมืองทีนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้นะครับเนี่ยเราไม่ใช่แนวร้องขอเราไม่ใช่แนวร้องขอแนวเปลี่ยนแปลงทีละขั้นนะครับไอ้ทีละขั้นบางทีมันอาจจะย้อนไปในอดีตเมื่อ10 ปีก่อนเมื่อ7 ปีก่อนคุณราชดำเนินเขาก็ยิงสไนเปอร์ยิงคุณนะเอารถมากดทับคุณเนี่ยทีนี้มันหมดเวลาตรงนั้นแล้วนะครับคือเราไม่ได้มองโลกสวยเราไม่ได้พูดให้มันดูดีนะแต่เราต้องการชนะต้องการอนาคตลูกหลานต้องการอำนาจเสรีภาพความยุติธรรมดีกลับคืนมาแล้วต่อคนพวกนี้เจรจาไม่ได้แล้วชูระบบล้มไม่ได้ล้มอย่างเดียวเราล้างด้วยนะครับยึดทรัพย์ให้หมดแล้วรีบสถาปนาขึ้นมาทีนี้ตรงนี้ก็คือตรงนั้นนะครับว่าเรามาจุดที่ว่าแล้วทีนี้ระยะเวลาเมื่อไหร่พร้อมเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยจริงโดยสภาพมันพร้อมมานานแล้วนะแต่โดยความรู้สึกหรือความรับรู้มันอาจยังไม่มีเอกภาพในอยู่นะครับแต่ผมว่ามันใกล้เริ่มแล้วล่ะใกล้เริ่มเต็มทีนะครับนั่นสิคะค่ะที่คุณลุงว่านะคะเราจะพยายามเปลี่ยนขั้วชาติไทยเนี่ยให้เขามาเป็นนักรบของฝ่ายประชาชนให้ได้ก็ไอคนที่จะมาพยายามให้เราเขวไปเขวมาให้บอกว่าให้มาโหวตกันจะเอาแบบไหนเรายืนการอย่างพวกเราเนี่ยไม่ใช่ประเภทคนที่หัวรุนแรงไม่ใช่แต่พวกเราถูกกดขี่มานานถูกทำให้โง่มานานพวกเราถูกขโมยความเป็นคนมานานเพราะฉะนั้นตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะต้องลุกขึ้นมาตัดความเป็นคนขอความเป็นคนคืนให้พี่น้องว่าต่อไปนี้เราจะต้องจับมือกันหันหน้าเข้าไปหาไอ้ระบอบชั่วร้ายเหล่านี้บอกว่ามันพอแล้ว
คนไทยด้วยกันแล้วเราจะขอความถูกต้องกลับคืนมาสู่พวกเราแล้วก็สหพันธรัฐไทยเท่านั้นนะคะที่จะเป็นจุดขยายความหมายของประชาธิปไตยคือเราจะไม่ให้รวมpower หรืออำนาจอยู่ที่จุดศูนย์กลางเพราะว่าคนพยายามมาติดถ่วงขณะนี้เราต้องตอนนี้ต้องจับมือกันเราต้องปรองดองเราต้องประนีประนอมเพื่อจะให้ชาติเดินหน้าที่เขาพูดเท็จอย่างนี้มาเป็นเวลาหลายปีหลายศตวรรษมานี่เราจะเลิกฟังแล้วค่ะนี่คือลิเกและเป็นการตอแหลหลอกลวงอย่างยิ่งใหญ่ที่ประชาชนชาวไทยได้รับมาทุกคนก็คิดว่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวเขากำลังจะเลือกตั้งแล้วเดี๋ยวเราเลือกคนเข้าไปจบเดี๋ยวกษัตริย์เขาก็ไม่ได้ทำอะไรเขาก็อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งโกหกหลอกลวงนะคะประชาชนเพราะฉะนั้นในขณะนี้เราจะไม่มีการปรองดองไม่มีการเจรจาไม่มีการมาฟันธงมาคุยกันว่าเราจะเลือกอะไรต่อไปหลังกันนี้เป็นสิ่งลวงตานะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าไปฟังข้างทางเด็ดขาดนะคะสิ่งที่เรากำลังพูดนี้เราไม่ได้มาพูดเพื่ออะไรทั้งสิ้นเราไม่ได้รับเงินทองจากใครทั้งนั้นเราคือประชาชนจริงๆเราคือคนไทยจริงๆซึ่งเราอยู่ต่างประเทศแล้วเราต้องการจะช่วยพ่อแม่พี่น้องของคนไทยให้กลับคืนเอาความเป็นคนกลับคืนมานะคะแล้วก็จะต้องให้ประชาธิปไตยนั้นมาถึงเราจริงๆและหลอกลวงกันอีกต่อไปทุกคนทุกเดินเหมือนกันหมดอย่างที่ประชาชนในยุโรปหรือในออสเตรเลียซึ่งเขาได้รับอยู่ในขณะนี้เราเป็นคนเหมือนกันเดี๋ยวเราก็จะตายไปพร้อมๆกันทำไมเราถึงไม่เอาความเป็นคนกลับคืนมาก่อนที่เราจะตายไปคะคุณลุงเชิญนะคะคุณลุงจะตรงนี้นะครับตั้งแต่ 2475 เป็นเวลา 85 ปีตอนเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 เนี่ยการสั่งอ่อนแอมากรัชกาลที่ 7เนี่ยหมดสภาพ85 ปีผ่านไปก็แข็งมากจนขนาดว่าทหารตำรวจต้องตัดทรงนี้ห้ามบันเทิงห้ามนู่นห้ามนี่นะครับแล้วก็ออกมารายวันสารพัดละครต้องฟังเขาเนี่ยนะคือมันหนักกว่าเดิมครับเราไม่ล้างให้มันหมดตอนนี้มันแข็งล้างนะครับแล้วให้มันกลับมาคือไม่มีคำว่าทำให้มันเล็กลงเป็นเลยแล้วก็ต้องปลุกสิ่งใหม่ๆขึ้นมาจะไม่ให้เหลือระบอบนี้เป็นปิดขาดครับจะต้องทำหน้าที่ของคณะราษฎรให้มันจบและประเทศนี้เป็นดินแดนของประชาชนนะครับไม่มีเทวดาไม่มีใครที่อยู่เหนือกว่าประชาชนจะเป็นคนกำหนดประชาชนจะเป็นเจ้าของที่แท้จริงเท่านั้นนะครับแล้วนอกจากประชาชนเท่านั้นนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณค่ะคุณลุงคงจะหมดเวลาในการที่จะมาร่วมคุยกับรายการเราใช่ไหมคะคุณลุงนะคะรายการหนึ่งครับใช่ค่ะต้องกราบขอบพระคุณคุณลุงมากเลยนะคะครับขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันที่ช่องสนามหลวงเหมือนเดิมนะครับได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ3 ทุ่มประเทศไทยสวัสดีครับขอบคุณค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะค่ะคุณยายร่วมต่อเลยได้นะคะถ้าเรายังอยู่นะคะจะไม่อยากเจ้านาค่ะเชิญเลยค่ะเปิดไมค์ด้วยค่ะ เราไม่เคยกลัวตายแม้ร่างกายต้องมาลายอย่างสูญทุ่มชีวิตเพื่อประชาชนสมบูรณ์จากเธอทูลผู้ต้องการนิรันดร์ไทยยัง
บังมาลายกับสูญทุกทิ้งชีวิตเพื่อประชาสุขสมบูรณ์จากเธอทูลอุดมการณ์นิรันดร์ไปเลือดแดงทาพื้นพระสุธาภูมาลาและภูผารำให้คงแต่ชื่อระบือของเธอฟ้าไกลสถิตในแนบน้ำใจประชาต่อหน้ากระบอกปืนหยัดยืนอย่างขนมทานกล้าดวงตาเปล่งประกายแสงแห่งศรัทธายืดอกท้าดังภูผาฟ้าดินเพลงครูสหายเป็นเล็ดพืชสีแดงยังรากแทงไม่มีมองบัวจากงอกงามอุดมการไปทั่วขยายตัวทั่วไฟสุมรุ่มร้อนความแค้นตายหนึ่งจับเกิดแสงไม่สิ้นเสียงปืนจับคำรามทวนเลือดแลกเลือดลามเข้าปิดเผด็จการสหายคนกล้าต่อสู้เพื่อประชาในการทำงานจังสร้างสรรค์สังคมแห่งอุดมการณ์ไม่น่าจะเข้าคงแยกกลางนครจับแก่แค้นสหายคนกล้าต่อสู้เพื่อประชาในการทำงานจังสร้างสรรค์สังคมแห่งอุดมการณ์อีกไม่นานจะเข้าคงแดนกลางนครและอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงของคุณวินัยนะคะชื่อว่าเพลงเมล็ดพืชสีแดงค่ะจากบ้านเกิดมาศรัทธาเตรียมลงเรืองใจมุ่งสู่ป่าไพรแดนไกลด้วยใจยึดมั่นเจ็บแค้นอัดแน่นอกบางบอกนั้นใต้เงาวิหารตาตาข้าเด็ดการประหารเลือดคนดังนกสีเหลืองจากเมืองในคืนมืดมนเทินสู่ลมบนฝ่าฝนสีเลือดเดือดแดงเข้าหาสัจธรรมที่สาดส่องแสงจุดดังระวีร้อนแรงใต้ธงแดงเลือดมวลชนไทยมาเกิดมาเยาวชนหนุ่มสาวจงลุกขึ้นมาของเราร่วมก้าวรุดเดินหน้าไปพักสีไทยที่สว่างสดใสของเราร่วมใจรับใช้มวลชน
เป็นเมล็ดพืชสีแดงทุกสิ่งระแหงงอกงามปฏิวัติผ่านกา